สวัสดีค่ะวันนี้มากินตำแตงใช้มือเหมือนเดิมแซ่บนัวอันฟ้าอกไก่ย่างอากาศร้อนมากมีคนไม่ชอบกินส้มตำไหมคืออยากรู้มากเพราะว่าเห็นเยอะคนชอบกินส้มตำแต่ว่ามีไหมคนที่ไม่ชอบกินส้มตำแล้วมันอร่อยอ่ะมันอร่อยมันแซ่บมันมีคนไม่ชอบไหมก็อาจจะมีเนาะเพราะว่าทุกสิ่งมันต้องมีคนชอบแล้วมีคนไม่ชอบ
มันก็มีแบบ บางคนก็ไม่ชอบตำแตงตำถั่ว จะไปชอบกินตำมะละกออะไรอย่างนี้เนาะตำซั่วตำอะไรไปแต่คิดว่าถ้ามันเป็นตำพวกผลไม้อะมันเหมือนกับเป็นยำผลไม้มากกว่าเนาะไม่น่าจะเรียกตำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยหรือไงมันเป็นอะไรหมุน